สวัสดีจ้ามื้อนี้ว่าหยังมื้อนี้ปิกนิกบ่มาปิกนิกเป็นหยังดอกมายอมมาเลยอยากไอ้กล้องปิกนิกว่าอยากไอ้กล้องมื้อนี้จะมารีวิวสัตว์น้ำใต้ทะเลนี่จ้าซื้อมาตั้ง149 บาทต่อแม่ค้าลดให้แค่4 บาทเองค่ะแทนที่จะลดให้9 บาทก็บ่ลดไม่ค่าก็ได้เนาะไม่ค่าก็สิอุตส่าห์ต่ออ่ะมันบ่ถึงกับแพงขนาดนี้หรอกมั้งขายแพงโพดเบิ่งมาดูกันมีตัวยังแน่ตัวยังแน่ตัวแรกปลาโลมาจ้าปลาโลมามันเกิดมีแขวอยู่ในน้อยมันเกิดบ่ถึงกับแขวหลายอ่ะแขวมันแหลมๆในน้อยเนี่ยข้างๆปากอ่ะบ่ถึงกับหลายปลาโลมาปิกนิกมาเวลาปลาโลมามันปูดน้ำเคยพาไปเที่ยวอันโลมาโชอยู่บ้านอำเภอมันก็จะปูดน้ำใส่อ่ะปิกนิกมาแล้วบายบายเพื่อนหน่อยบายบายสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะมาดันว่าเขากล้องระยะเขากล้องแล้วแม่มาเบิ้งมีตัวยังไงอันนี้ยังอีกนะปลาฉลามอันนี้ปลาฉลามเขียวเบิ้งเขียวมันออมปากเลยเนี่ยตัวมันเขียวแหลมบ่กัดคนเนี่ยบ่เอาเรามือใส่เบิ้งกัดแล้วกัดมือวิ่งนิกแล้วไฟวิ่งนิกแน่ต่อไปยังกุ้งโอ้ยกุ้งตัวใหญ่เหรอวะกุ้งแบบเสียเอามาพาเครื่องนึงเหรอเอาไปย่างไฟแห้งๆอุ้ยอร่อยจังเลยจิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานอยากกินน้ำลายไหลเลยค่ะน้ำลายไหลเลยอันนี้อะไรคะปลาหมึกโอ้ยปลาหมึกตัวใหญ่จังเลยถ้าปลาหมึกแบบเนี้ยนะแต่ว่ากับเคยกินอยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บอ่ะมันบ่คือหมึกกล้วยอ่ะหมึกกล้วยอ่ะแซ่บเอาไปย่างไฟแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มโอ้ยน้ำลายไหลเลยน้ำลายไหลวันนี้นี่น้ำมากกินปลาหมึกกับกุ้งอยู่แล้วอันนี้อะไรคะปลากระเบนสีเหลืองเลยปลากระเบนแววเคยไปเห็นโตแถ่มันอยู่ไหนอยู่อย่างนะที่เขาไปเที่ยวนะอันเดอร์เวิลด์พัทยาอุโมงค์ใต้น้ำโตบอกไงเลยลอยขามหัวเลยเดี๋ยวมือหลังไปเดี๋ยวอัดมาให้เบิ่งนะจ๊ะแต่ว่าไป2 รอบแล้วอันนี้ปุ๊บอันนี้ยังสิงโตทะเลอันนี้กับพวกเขาใจกันเขียวมันละมั้งแขวมันอ่ะมันเป็นแขวยักษ์สิงโตทะเลอ่ะแมวเนี่ยแม่แก้วได้ไหมเขียวแดงไหนเห็นได้แขวมันเห็นไหมฮะอันนี้ยังปลาวานอันนี้ปลาวานเนี่ยปลาวานเขียวไหลได้นี่เขียวมีอยู่เลยนี่เขียวบ่มีบ่แม่กับบ่หูว่ามีเขียวบ่มีอันนี้ยังแมวน้ำนี่จ้ะแมวน้ำแมวน้ำแม่จะมาเอาไว้ให้น้ำอันนี้ยังปลาพยูนแม่จะเอาไว้ให้น้ำปลาพยูนแม่จะตั้งเอาไว้ให้น้ำเดี๋ยวแม่ให้มูเบิ่งก่อนให้น้องๆลูกๆดูก่อนนะคะอันนี้ปลาพยูนค่ะอันนี้เต่าทะเลค่ะเต่าทะเลแต่ว่ามากัดมือไม่ได้กัดมือบ่เต่าทะเลน่ะไอเต่าอีหยังกับซามอ่ะเขาบอกว่าอย่าเอามือไปแย่ตรงปากมันถ้ามันกัดแล้วอ่ะมันจะบ่ยอมปล่อยแล้วก็ถ้าฝ่าบ่พาเต่ามันจะบ่ยอมปล่อยออกจากมือผู้เฒ่าเขาเว้ากันนะว่าถ้าเต่ากัดมือแล้วมันบ่ยอมปล่อยนิ้วจะขาดต้องรอเขาว่าถ้าเต่ากัดต้องฝ่าพาปั๊บมันก็จะปล่อยเลยยินแต่ผู้เฒ่าว่าอีหลาอย่ามือไปไก่มันเด้อมันกัดเลยได้นี่เต่า
แต่บ่รู้ว่าเต่าทะเลคือกันหรือเปล่า แต่ว่าได้ยินแต่เพิ่นบอกว่าเต่าน้ำจืดอะเต่าน้ำจืดอะมันจะกัด แล้วก็มีนี่จ้าสาหร่ายทะเลกับหญ้าทะเลมีสีเขียวนำมิว มันมีตอนนี้หมดเนี่ยมา เอาโปเกมอนมาแล้วมีโปเกมอนน้ำนะอันนี้ปิกาจูตัวนี้ จะดูเลยนะ ปิกาจูเลยนะมันจะไปช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ใส่ปลาใส่อันสัตว์ทะเลตายเมื่อตัว มันก็สิว่าปิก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 าจูไฟฟ้าแสนโวลต์ช็อตตายเมื่อเลยบายบายอ่ะยังมีแค่นี้กันนะจ้าบายบายเอาบายบายก่อนเร็ว พิซซ่าบิกาดู บายบายสวัสดีค่ะด้วยบายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืมอีกอย่างนะ อย่าลืมกดไลค์กันกันด้วยค่ะสวัสดี อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับตะไคร้บอกกูว่าถึงกดซับตะไคร้ให้เลยนะจ้าหนูแจวนะจ้าหนูแจวบ๊ายบาย